นี่คือนิยายเหนือการเวลาเสียง AI ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับบทที่191ประกาศจับทั่วทั้งทะเลต้องห้ามท้องฟ้าสดใสปลอดโปร่งมหาสมุทรระลอกคลื่นม้วนหมื่นลี้ท้องฟ้าสีฟ้าทะเลสีดำภายใต้แสงอาทิตย์ยามเที่ยงตรงเช่นนี้ภาพทิวทัศน์ไม่ว่าจะอย่างไรก็มอบความรู้สึกเจิดจ้าพร่างพราวให้โดยเฉพาะจากที่คลื่นทะเลซัดเป็นระลอกปลากระทงกระโดดล้อคลื่นในขณะเดียวกับที่เกิดเป็นฟองคลื่นสาดกระเซ็นน้ำทะเลท่ามกลางแสงอาทิตย์ก็สาดประกายแสงเจ็ดสีความงดงามของสายรุ้งความอบอุ่นของแสงอาทิตย์ทำให้ความลึกลับของมหาสมุทรสีดำเย็นเยียบถูกชะล้างไปบ้างเล็กน้อยความอบอุ่นในเสี้ยวขณะนี้มีมากกว่าพื้นที่ทะเลเขตนี้ห่างกับสำนักเจ็ดเนตรโลหิตลิบลับอยู่ใกล้กับพื้นที่เผ่าสิงซากสมุทรมากกว่าเนื่องจากสงครามปกติแล้วเรือสินค้าที่สัญจรไปมาจึงมีไม่มากอีกทั้งเนื่องจากความเข้มข้นของไอพลังประหลาดจำนวนของอสูรทะเลขนาดใหญ่ใต้ทะเลจึงมีมากอย่างชัดเจนตอนนี้ใต้มหาสมุทรก็มีอสูรสมุทรบรรพการตัวหนึ่งกำลังว่ายไปข้างหน้าอย่างเร็วรี่ใบหน้าที่เหี้ยมโหดและฟันที่แหลมคมของมันอีกทั้งกลิ่นอายที่แผ่ซ่านออกมาจากทั่วทั้งตัวทำให้อสูรทะเลส่วนมากตามทางเมื่อได้พบเห็นก็หนีกระเจิดกระเจิงดังนั้นอสูรสมุทรบรรพการตัวนี้จึงไม่มีอะไรขวางทั้งนั้นความเร็วใต้มหาสมุทรแห่งนี้ยิ่งน่าตื่นตะลึงแต่หากมีผู้บำเพ็ญระดับแก่นอลมปราณตรวจสอบอย่างละเอียดจ้องเพ่งอสูรสมุทรบรรพการตัวนี้เช่นนั้นก็จะพบว่าอสูรสมุทรบรรพการตัวนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันก่อตัวจากวิชาเวทในนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่เด็กหนุ่มคนนี้ที่เหนือศีรษะมีฉัตรสีดำอยู่บนนั้นมีเปลวไฟไหลลวนเป็นระลอกในขณะเดียวกับที่ห้อมล้อมเขาเอาไว้ก็อำพรางกลิ่นอายของเขาด้วยเสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นสะบักสะบอมไปทั้งตัวทั่วร่างมีหลายที่เป็นรอยบุ๋มลงไปลมหายใจไม่สม่ำเสมอในขณะที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสในร่างของเขาก็มีเส้นสีดำรางๆเส้นหนึ่งเส้นนี้ไม่ใช่วัตถุจริงแต่เป็นสิ่งที่คล้ายเป็นสิ่งมายาทว่ามันกลับฝังลึกในเลือดเนื้อของเด็กหนุ่มขัดขวางการฟื้นฟูของเขาอีกทั้งทุกที่ที่มันพาดเคลื่อนผ่านเลือดเนื้อของเขาก็แห้งเหี่ยวกระทั่งว่าทำให้ร่างกายเกิดความรู้สึกเหมือนจะแตกหักเด็กหนุ่มก็คือสวีชิงที่หนีมาจากเผ่าสิงซากสมุทรนั่นเองการส่งข้ามเมื่อก่อนหน้านี้เนื่องจากที่ตั้งของเทวรูปบัพชนศพที่7อยู่ใกล้กับเขตทะเลดังนั้นการส่งข้ามของเขาจึงนับว่าราบรื่นดีแม้จะไม่ได้ส่งข้ามไปที่ทะเลเลยแต่ก็มาปรากฏตัวอยู่บนแนวชายฝั่งทะเลอาศัยการปลอมตัวของตัวเองเขาฝืนสะกดการประทุของอาการบาดเจ็บพลางดำไปในทะเลด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดหนีจากไปไกลระหว่างทางก็เจอกับผู้แข็งแกร่งเผ่าสิงซากสมุทรแต่ภายใต้ความระมัดระวังรอบคอบของสวีชิงสุดท้ายแล้วก็แค่มีอันตรายแต่ไร้เคราะห์แน่นอนสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นี่คือจากการรายงานของเด็กระดับแก่นอลมปราณความสนใจกว่าครึ่งของเผ่าสิงซากสมุทรทั้งนั้นล้วนอยู่ที่นายกองที่เป็นตัวต้นเหตุสำหรับทางสวีชิงทางนี้แม้จะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดแต่ก็เห็นได้ชัดว่าแตกต่างกันและตอนนี้จากการแตกทลายของจมูกเทวรูปบัพชนศพที่7ก็ผ่านมา10 วันแล้วใน10 วันนี้สวีชิงอาศัยความเร็วของอสูรสมุทรบรรพการดำดิ่งลึกลงไปในทะเลต้องห้ามแต่สิ่งที่ทำให้ใจของเขาเคร่งเครียดคืออาการบาดเจ็บของตนใน10 วันนี้ฟื้นตัวได้ใช้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนตัวการที่ส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูของเขาก็คือเส้นสีดำมายาในร่างเส้นนั้นเส้นนี้มาจากผู้บำเพ็ญระดับแก่นอลมปราณ366รับเผ่าสิงซากสมุทรคนนั้นแม้สวีชิงจะหนีได้สำเร็จแต่หลังจากที่หนีมาในร่างก็มีเส้นสีดำเส้นหนึ่งปรากฏขึ้นเส้นนี้แข็งแกร่งมากต่อให้สวีชิงใช้ไฟชีวิตเผาก็ไม่สามารถฆ่าทำลายมันได้ภายใต้การสะกดจากตะเกียงแห่งชีวิตมันตื่นกลัวอย่างเห็นได้ชัดแต่เห็นได้ชัดว่าพลังบำเพ็ญของสวีชิงไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงของตะเกียงแห่งชีวิตได้ดังนั้นจึงทำได้แค่ไม่ให้มันเคลื่อนไหวได้อีกแต่ก็ยังคงไม่สามารถทำลายมันได้ดังนั้นสวีชิงจึงเรียกร่มดำออกมาในขณะเดียวกับที่ขัดขวางกลิ่นอายของเขาไม่ให้แผ่กระจายออกไปใน10 วันนี้ก็สำแดงวิชาวิหงส์ทองหลอมหมื่นวิญญาณทำการหลอมเส้นสีดำเส้นนี้ระดับของวิชาวิหงส์ทองหลอมหมื่นวิญญาณสูงมากดังนั้นต่อให้พลังบำเพ็ญของสวีชิงไม่อาจสำแดงได้เต็มกำลังแต่เมื่อรวมกับพลังของตะเกียงแห่งชีวิตก็นับว่าค่อยๆหลอมฝึกฝนได้สุดท้ายก็ส่งให้เจ้าเงากัดกินรวมพลังจากทั้ง3 ฝ่ายในที่สุดมันเกิดสัญญาณที่จะสลายไปจวบจนอสูรทะเลบรรพการที่เขาอยู่ตัวนี้ดำน้ำไปอีก7-8 วันผ่านเวลาไปครึ่งเดือนในที่สุดสวีชิงก็จัดการเส้นสีดำนั่นได้โดยสมบูรณ์ในเสี้ยวพริบตาที่เขากำจัดมันได้หมดสิ้นเขาก็กรากเลือดสีดำออกมาเลือดนี้เห็นได้ชัดว่ามีพิษร้ายแรงเห็นว่ามันจะปนเปื้อนนอสูรทะเลบรรพการอีกทั้งจะลอยไปในน้ำทะเลข้างนอกสวีชิงรีตารีบหยิบเอาขวดใบเล็กใบหนึ่งออกมาอย่างรวดเร็วเก็บเลือดที่กระอักออกมาลงไป
เขาสามารถสัมผัสได้ว่าในเลือดที่ตัวเองกระอักออกมาแฝงไว้ด้วยพิษที่ตัวเองไม่เคยเจอมาก่อนบางทีพูดให้ถูกคือนี่ไม่ใช่พิษเขาสัมผัสได้ว่าในเลือดนี้มีหนอนสีดำที่ตาเนื้อไม่อาจมองเห็นได้นับไม่ถ้วนเส้นสีดำในร่างกายของตนก่อนหน้านี้คือเกิดจากหนอนสีดำจำนวนมหาศาลพวกนี้รวมตัวกันศึกษาสักหน่อยเลือดนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในไพ่ตายของข้าได้สวีชิงสูดลมหายใจลึกหลังจากเก็บมันอย่างระมัดระวังแล้วก็เริ่มทำการรักษาสุดกำลังไม่มีการขัดขวางจากเส้นสีดำแล้วการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของสวีชิงปกติขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดและในการฟื้นฟูนี้เขานึกย้อนถึงผลเก็บเกี่ยวในครั้งนี้โดยเฉพาะสัมผัสได้ถึงการเผาไหม้ของช่องเวท65ช่องในร่างสวีชิงก็พอใจเป็นยิ่งนักคุ้มแล้วสวีชิงพึมพำโดยเฉพาะในถุงเก็บของเขายังมีของอีกสิ่งหนึ่งของชิ้นนั้นมีขนาดถึง10 กว่าจ้างรูปร่างไม่เป็นระเบียบมองเผินๆแล้วยากจะมองออกว่านั่นคืออะไรมีเพียงผู้ที่เคยเห็นรูปร่างสมบูรณ์จริงๆของมันมาก่อนถึงจะรู้ว่าของสิ่งนี้ก็คือจมูกของเทวรูปบัพชนศพที่7ของเผ่าสิงซากสมุทรนั่นเองเพียงแต่หลังจากที่ออกมาจากพื้นที่เผ่าสิงซากสมุทรแล้ววัสดุของจมูกนี้ก็เปลี่ยนไปกลายเป็นของธรรมดาในขณะเดียวกับที่มันกลายเป็นสีเทาก็ไม่มีความรู้สึกอัศจรรย์อะไรอีกแต่สวีชิงจะโยนทิ้งก็เสียดายเขารู้สึกว่าเจ้าของสิ่งนี้บางทีอาจจะมีประโยชน์อย่างอื่นจะอย่างไรนี่ก็เป็นจมูกจากวัตถุศักดิ์เผ่าสิงซากสมุทรเชียวนะสวีชิงไม่รู้ว่าเรื่องที่ตัวเองทำเรื่องนี้สุดท้ายแล้วจะเกิดเป็นลมพายุอะไรแม้ในใจจะคาดเดาอะไรบางอย่างแค่ความจริงแล้วเขาก็ไม่รู้สึกว่าเรื่องนี้จะหนักหนาสาหัสสุดโต่งอะไรอย่างมากเขากับนายกองก็แค่กลืนวารีศักดิ์สิทธิ์จำนวนหนึ่งก็เท่านั้นอย่างมากนายกองก็แทะนิ้วเท้าของเทวรูปหนึ่งคำทำให้เกิดการไม่เสถียรภายในเทวรูปทำให้จมูกเทวรูประเบิดก็เท่านั้นเองนี่ก็ไม่มีอะไรสวีชิงได้ยินนายกองพูดถึงความอัศจรรย์ของเทวรูปรู้ว่าพลังฟื้นสภาพของมันยอดเยี่ยมมากตอนนี้ไม่แน่ว่าคืนสภาพเหมือนเดิมแล้วส่วนนายกองไม่ตายหรอกสวีชิงก็ไม่รู้ว่าทำไมมักจะคิดว่านายกองคนนี้ไม่มีทางตายง่ายๆแบบนั้นดังนั้นจึงไม่คิดมากอะไรยังคงนั่งขัดสมาธิในอสูรทะเลบรรพการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บไปด้วยควบคุมอสูรทะเลบรรพการให้มุ่งหน้าไปที่เกาะเงือกไปด้วยเขาวางแผนว่าจะกลับสำนัก7 เนตรโลหิตแต่ที่นี่ไกลจากสำนัก7 เนตรโลหิตมากเหลือเกินหากจะกลับไปเกรงว่าถ้าไม่ใช้เวลาสักช่วงหนึ่งก็ยากจะไปถึงดังนั้นอาศัยค่ายกลส่งข้ามที่เกาะเงือกจึงเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดอีกทั้งในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสงครามการส่งข้ามไม่ต้องจ่ายเงินดังนั้นวิธีนี้จึงกลายเป็นตัวเลือกแรกของสวีชิงและในตอนนี้ตอนที่สวีชิงรักษาอาการบาดเจ็บและเดินทางไปพร้อมๆกันอยู่ทางนี้ทั้งเผ่าสิงซากสมุทรก็เกิดคลื่นลมปั่นป่วนอย่างแรกคือเรื่องจมูกเทวรูปบัพชนศพที่7แม้ทางนั้นจะปิดกั้นทำให้คนนอกไม่สามารถเห็นได้แต่ก็มีข่าวลือค่อยๆลือกันออกมาอีกทั้งเรื่องนี้สำหรับเผ่าสิงซากสมุทรแล้วเป็นเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันมากแทบจะในเสี้ยวพริบตาที่หลุดออกไปก็ลือต่ออย่างบ้าคลั่งสมาชิกในเผ่าสิงซากสมุทรจำนวนมากมายต่างรู้เรื่องนี้ความโกรธแค้นของทุกตนพุ่งถึงขีดจำกัดสูงสุดในพริบตาโดยเฉพาะสมาชิกในเผ่าสิงซากสมุทรที่แปรสภาพมาจากเทวรูปบัพชนศพที่7นับตั้งแต่อดีตมาคลื่นอารมณ์ของพวกเขายิ่งรุนแรงระหว่างพวกเขากับเทวรูปบัพชนที่7เหมือนบุตรกับมารดามีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและแปลกประหลาดดังนั้นการหายไปของจมูกเทวรูปบัพชนศพที่7สำหรับพวกเขาแล้วจึงเป็นความอัปยศที่ร้ายแรงที่สุดอีกทั้งสิ่งที่ทำให้ความอัปยศพุ่งไปถึงขีดสูงสุดก็คือหลังจากที่เผ่าสิงซากสมุทรตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าคนที่สมควรถูกฆ่าให้ตายเป็นพันๆครั้ง2 คนนั้นเป็นลูกศิษย์ระดับสร้างฐานของสำนัก7 เนตรโลหิตระดับสร้างฐานมนุษย์ธรรมดามองว่าแข็งแกร่งแต่สำหรับเผ่าพันธุ์หนึ่งแล้วไม่นับเป็นอะไรเลยผู้บำเพ็ญระดับต่ำเช่นนี้มาทำเรื่องไร้กาจรุนแรงในถิ่นฐานของตัวเองจะไม่ให้ทั้งเผ่าสิงซากสมุทรเดือดดาลได้อย่างไรไม่ใช่แค่สมาชิกในเผ่าทั่วไปที่โกรธพุ่งพล่านเท่านั้นแม้แต่ชนชั้นสูงและราชาในเผ่าสิงซากสมุทรก็ต่างโทสะเดือดดาลกันทั้งสิ้นโดยเฉพาะบุคคลเก่าแก่พวกนั้นก็ยิ่งเป็นเช่นนี้ดังนั้นเรื่องนี้หลังจากที่เล่าลือไปในเผ่าสิงซากสมุทรราวพายุแล้วก็ส่งผลกระทบมายังสนามรบของสำนัก7 เนตรโลหิตอย่างเลี่ยงไม่ได้เผ่าสิงซากสมุทรจำนวนมากคลุ้มคลั่งขึ้นมาทันทีแม้จะมีความฮึกเหิมห้าวหาญในชั่วครู่แต่เพราะความฮึกเหิมห้าวหาญที่เหมือนกับการระบายอารมณ์ทำให้ค่ายกลของพวกเขาเปลี่ยนรูปเกิดระลอกคลื่นอารมณ์ไม่เสถียรมากมายและในสงครามแม้ก็มีขุนพลที่เชี่ยวชาญใช้ความโกรธของผู้ใต้บังคับบัญชาแค่เรื่องแบบนี้ก็เป็นดาบสองคมไม่ระวังเพียงแค่เล็กน้อยก็จะแตกสลายเองส่วนสำนัก7 เนตรโลหิตผู้ที่จะเล่ห์เพทุบายกลุ่มนั้นไหนเลยจะปล่อยโอกาสนี้ไป
ดังนั้นจึงโหมกำลังเพิ่มขึ้นทันทีทำให้ขนาดของสงครามในช่วงครึ่งเดือนกว่าสั้นๆนี้กระดับอยู่เรื่อยๆและผู้นำระดับสูงของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตทีแรกก็รู้สึกแปลกประหลาดใจนักแต่ว่าไม่นานพวกเขาก็รู้ถึงเหตุผลรู้ว่ามีลูกศิษย์สำนักเจ็ดเนตรโลหิต2 คนทำเรื่องใหญ่สะเทือนฟ้าสะเทือนดินเช่นนี้ในเผ่าสิงซากสมุทรพวกเขาหลังจากที่ได้ฟังล้วนตื่นตะลึงกันทั้งนั้นเจ้ายอดเขาทั้งหลายมองไปทางนายท่าน7ทันทีเรื่องแบบนี้ในความคิดของพวกเขาเหมือนจะมีเพียงลูกศิษย์ยอดเขาลำดับ7เท่านั้นที่ทำได้โดยเฉพาะในช่วงเวลา60 ปีนี้เรื่องประเภทนี้นายท่าน7ก็เคยทำมาก่อนเพียงแต่ไม่ได้น่าตกใจเท่าวันนี้ก็เท่านั้นส่วนนายท่าน7ก็อึ้งตะลึงไปเล็กน้อยสีหน้าเปลี่ยนไปแปลกๆคล้ายว่าคิดอะไรขึ้นมาได้แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากแต่ไม่ว่าจะอย่างไรเรื่องนี้ก็ทำให้ขวัญกำลังใจของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเพิ่มขึ้นมหาศาลทางบรรพจารย์ทางนั้นก็ยิ่งเบิกบานเสียยิ่งกว่าอะไรบัญชาลงมาด้วยตัวเองว่าจะตกรางวัลคุณงามความชอบให้กับลูกศิษย์ทั้ง2 คนนั้นส่วนชื่อของลูกศิษย์ที่ทำเรื่องใหญ่ขนาดนั้น2 คนไม่ต้องรอให้ทางฝ่ายสำนักเจ็ดเนตรโลหิตไปตรวจสอบเผ่าสิงซากสมุทรก็ช่วยพวกเขาตรวจสอบออกมาแล้วจากการที่ขุดตื้นลึกหนาบางออกมาไม่นานนักเผ่าสิงซากสมุทรก็ปรับเปลี่ยนอันดับรายชื่อต้องสังหารในสงครามของพวกเขาอันดับรายชื่อนี้ก่อนหน้านี้ก็มีมาโดยตลอดผู้ที่อยู่อันดับ1บนนั้นคือเสี่ยเลี่ยนจือรางวัลมากมายมหาศาลนักอันดับที่2คือนายท่าน7ที่เหลือหลังจากนั้นก็เป็นเจ้ายอดเขาต่างๆและรองเจ้ายอดเขานอกจาก10 กว่าท่านนี้ถึงจะเป็นผู้บำเพ็ญระดับแก่นลมปราณแต่ตอนนี้อันดับรายชื่อเปลี่ยนใหม่แล้วอันดับรายชื่อต้องสังหารคนที่1เฉินหนิวคนนี้เป็นลูกศิษย์ยอดเขาลำดับ7ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมปราบพิฆาตเป็นตัวการหลักคดีล่วงเกินบรรพชนของเผ่าสิงซากสมุทรเราดังนั้นสมาชิกในเผ่าทุกตนที่เห็นคนนี้จะต้องสับมันให้เป็นหมื่นชิ้นโดยไม่ต้องสนค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นกลืนกินเลือดเนื้อของมันผู้ที่สังหารคนนี้ได้ตกรางวัลเป็นมรดกมหามคาของเผ่าและได้รับอันดับราชาอีกทั้ง10ในการเลือกของ10อย่างในคลังสมบัตินอกจากนั้นยังมอบหินวิญญาณให้อีก100 ล้านก้อนคนที่2สวีชิงคนนี้เป็นลูกศิษย์ยอดเขาลำดับ7ดำรงตำแหน่งรองเจ้ากรมปราบพิฆาตเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดคดีล่วงเกินบรรพชนของเราดังนั้นสมาชิกในเผ่าทุกตนที่เห็นคนนี้จะต้องสังหารให้จงได้ผู้ที่สังหารคนผู้นี้ตกรางวัลเป็นอันดับราชาอีกทั้ง10ในการเลือกของ10อย่างในคลังสมบัตินอกจากนั้นยังมอบหินวิญญาณให้อีก70 ล้านก้อนคนที่3เสี่ยเลี่ยนจือบรรพจารย์สำนักเจ็ดเนตรโลหิต